สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ Harbor Front เตรียมข้ามไปเซนโตซาเห็นไหมไกลๆฝั่งนู้นแล้วก็คือเป็นเกาะที่ติดต่อเนื่องกันวิธีมาก็มารถไฟใต้ดินนะครับมาลงที่สถานี Harbor Front ถ้ามาจากไชน่าทาวน์สำรวจเล็กๆก่อนทางก็ออกเดินหรูๆหน่อยใน Vivo City นี่ก็เป็นห้างที่ใหญ่เหมือนกันนะครับทีนี้ถ้าเผื่อเมื่อกี้พาไปที่บัสแต่ถ้าเผื่อไปโมโนเรลเนี่ยก็ขึ้นมาที่ L3 อยู่ชั้น3ตามที่เห็นเลยครับหาไว้จองตั๋วก่อนDoors are closing. Welcome aboard Sentosa Express. You are just minutes away from Sentosa's many exciting island offerings. เป็นโมโนเรลนะฮะ This train is bound for Beach Station. Next stop, Resorts World Station.
Next stop, Resorts World Station, Singapore's only first integrated family resort. Resorts World Sentosa will complement the island's exhilarating mix of world-class entertainment, hotels, and attractions such as Universal Studios Singapore. Resorts World Station. Alight here for Resorts World Sentosa. Please mind the platform gap. Resorts World Station. เราก็มาลงโมโนเรลแค่หนึ่งสถานีนะมาที่รีสอร์ทเวิลด์ก็ไปไหนได้บ้างเนี่ยรีสอร์ทเวิลด์เทเตอร์รีสอร์ทเวิลด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์อควาเรียมและโปรเจกต์เฟสแล้วก็ไปรวมทั้งยูนิเวอร์แซลสตูดิโอมากับฝนเลยก็เป็นคอมแพคมีป้ายบอกทางเลโก้โอ้เจ๋งอันนี้เจ๋งนะต่อนะว่าน้องเด็กเลย
เจ๋งเจ๋งโหอันนี้ยิ่งเจ๋งโอ้ชื่อโอ้เรียกว่าสวรรค์คนชักสกแลตอันนี้เครื่องออกตัวนะครับ ถ้าใครมีเที่ยวที่นี่ก็มีที่ฝากของนะเดินต่อหลบฝนกัน โอเคไปต่อครับเป้าหมายวันนี้ไปอควาเรียมมุมนี้ก็เจ๋งจะถึงแล้วนะมีจองจัดกรุ๊ปมาแล้วเดี๋ยวเราไปออกทิเก็ตกันถ้าจองมามีบาร์โค้ดก็เข้าได้เลยนะมาสเวกนอกบ้างครับลาดเป็นแบ็คเบอร์เบรกช็อตเทสบ็อกน่ารักเลย Candy Research
我已经研进来了，我天！小狗嘛。น่าจะโชว์งานศิลปะเจ้ากระต่ายนี่เก๋ดีนะ เป็นมุมถ่ายภาพที่สวยดี The Thinker จริงเป็นงานประติมากรรมที่ต้องดังนะด้านล่างนี่ทำยิ่งใหญ่อลังการเหมือนกันนะ ก็ประกอบด้วยแบรนด์เนม a c h i o มีโฮเทลมิเชลฮอตฟอร์ดทาวเวอร์แล้วก็เป็นแกลเลอรี่อันนี้ก็เป็น Luxury Fashion ดูโคเวอร์โชว์ปากโอเมก้าฟรากาโมเวอร์ซาเช่ OK，我到了。啊，走了，我这好。โซนนี้นะเป็นคาสิโนนะครับหรูหราร้านอาหารญี่ปุ่น